Good afternoon, students. Today we study about English. On the 4th of September ครั้งที่ 4 ของเดือนกันยาแล้วนะคะครั้งที่ 4 ของเดือนกันยายนแล้วอ่านเลยค่ะอ่านให้ฟังหน่อย Unit nature นะคะ nature เสียงดังฟังชัดเปิดไมโครโฟนได้ค่ะ nature ตัวชื่อว่าจะเหมือนเดิมนะคะ ก็คือนักเรียนก็ลองอ่านไปแล้วตอบตัวเองว่าทำได้ไหมนำมาเสนอให้ดูนะคะเราออกเสียงคำได้ไหมเราสะกดคำได้ไหมเราแชทได้ไหมนะคะตอบคำถามได้หรือเปล่า Is it a flower? It is. No, it isn't. ถ้าตอบได้แสดงว่าผ่านข้อ 2 นะคะส่วนข้อที่ 3 บอกว่ารวบรวมคำศัพท์สาระการเรียนรู้อื่นจัดหมวดได้ไหม Dog, cat, bird, fish is an animal. Flower, tree, leaf, about nature. ถ้าเกิดจัดหมวดหมู่ได้ก็ถือว่าเราผ่านข้อ 3 นะคะมาดูซิมีอะไรให้ทายไหมข้อนี้ค่ะข้อนี้ใครรู้ว่าคืออะไรสังเกตนะคะปริศนาคำทายถ้าเป็น full stop คือประโยคบอกเล่านะคะอาจารย์อีกกระต่ายกระยอสมุดนี่คือตัวอะไรคะข้อที่ 1 ค่ะประโยคที่ 1 is a big animal คืออะไรเนาะใหญ่ตัวอะไรคะนั่นเองคิดว่าคือตัวอะไร big animal สัตว์ที่เป็นไงคะตัวใหญ่อะไรบ้างที่ตัวใหญ่ๆลองทายดู cow elephant rabbit ใช่ไหมกระต่ายใช่ไหมคะ rabbit ได้ไหมไม่ใช่ ประโยคสำคัญอยู่ข้อที่ 2 ค่ะ it gives me some milk โอ้ลืมไปว่าไม่ต้องอ่านเห็นไหมพออ่านให้ฟังเด็กบางคนนะคะพอเสียงมาความหมายมาแล้วได้ยินเสียงปั๊บ you listen and you think คือพอได้ยินเสียงปั๊บเนี่ยความหมายปิ้งอยู่ในนี้เลยหนูรู้เลย อะไรครับอะไรเอ่ยข่าวนัทพัฒน์รู้จักคำไหนครับรู้จักคำไหนหนูรู้จักคำว่า milk นะคะ milk รู้จักคำว่า milk some milk แปลว่านมนะคะแปลว่านมแพะมั้งนมแพะไงแต่แพะมันตัวเล็กก็จริงนะถูกต้องค่ะแพะเป็น small animal แพะตัวเล็กถูกไหมคะ big animal คือสัตว์ที่ใหญ่นะคะ Give me some milk what is it ข้าวแต่ผู้ชายบอกว่าอะไรคะผู้หญิงบอกว่าข้าวใช่ไหมเอ่ยมาแล้วนะคะนี่ถ้าเกิดคุณครูบอกว่า is black and white นักเรียนให้ประโยคคำถามคำทายมากกว่านี้ก็ได้นะคะ it has 4 legs มี 4 ขา is black and white ถูกไหมคะขาวกับดำเพื่อนๆก็อาจจะคิดว่าเป็นม้าลายแต่ม้าลายให้นมไหมคะไม่หลอกให้คิดได้ค่ะ big animal black and white เพื่อนอาจจะทายว่าม้าลายก็ได้ 4 legs มี 4 ขาม้าลายแน่ๆแต่ประโยคสุดท้ายที่บอกว่าit gives me some milk ให้นมต้องไม่ใช่ม้าลายเพราะคงไม่มีใครโตด้วยนมของม้าลายนะเนาะใช่ไหมvocabulary and leaf tree rock flower คำนี้อ่านเลยค่ะประโยคอ่านเลยค่ะ is a lake สังเกตนะคะคุณครูอยากจะให้นักเรียนเห็นตรงนี้คือ is เป็นรูปย่อ it it apostrophe s apostrophe s ย่อมาจากคำว่า is นั่นเองก็เอามายืดก่อน a lake แล้วเราจะเอาประโยคนี้มาใช้ในการตั้งคำถามนะคะก็เป็นคำจริงก็เป็น is it a lake เวลาออกเสียงนะคะท้ายประโยคจะเป็นเสียงสูงนะคะ is it a lakeต้องฝืนนะคะต้องฝืนบางคนบอกว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันแปลกๆเนาะแต่ต้องฝืนนะคะต้องหัดนะคะต้องหัด the next one ไปต่อค่ะคำนี้ค่ะ leaf ใบไม้มีราคาด้วยที่ 1 ค่ะ is a leaf แล้วสังเกตนะคะ
final sound เขาบอกออกเสียงคำศัพท์ final sound คือเสียงสระเสียงอักษรตัวสุดท้ายตัว F จะออกเสียงว่า leaf ก็คือข้อค่ะ leaf ออกเสียงเป็น a leaf นะคะ leaf พอเขียนรูปย่อมาเขียนรูปเต็มค่ะ it is a leaf เป็นประโยคคำถามค่ะประโยคคำถามคืออะไรคะ is is a leaf is it a leaf a leaf คำนี้ค่ะอ่านว่า leaf river river นี่เปลี่ยนรูป รู้ ที่ไหนคะใครเคยไป สวยไหมคะสวยไหม โอ้มันเป็นตลาด ที่ไหนอะ ตลาด river แควค่ะแม่น้ำแควค่ะ ที่ไหนอะ แม่น้ำแควน้อยนะคะ เป็นแพริมน้ำหมดเลยเนี่ย river แควชื่อเขาบอกเลย river แควนะคะ น่าไป ประโยค จ้ะ ค่ะ อ่านค่ะ is a river is a river ประโยคต่อไปค่ะ the next one it is a river is a river พอเป็นคำถามเขียนยังไงคะ is a river is it a river is a river รูปนี้ค่ะรูปอะไรคะ tree ประโยคที่หนึ่งค่ะ ประโยคที่หนึ่งค่ะ อ่านเลย is a tree a tree ประโยคที่สองค่ะ is it a tree is a tree a tree is Is a it a tree a tree It is a tree ต้องบอกว่าคือปกติเขาคอยอันเนี้ยคุณครูใช้สอน5 ห้องเลยนะคะ ห้อง39อาจจะมองว่าทำไมมันง่ายจังจิ๊บแต่สำหรับเพื่อนเราบางห้องนะคะ ก็เขาก็ตามเรายากนิดนึงนะคะให้โอกาสกันนะลูกนะต่อไปค่ะคำนี้ค่ะอ่านว่า rock ประโยคที่หนึ่งค่ะ rock โอ้ใหญ่ is การ a ตะพ rock ลสมมติว่าการตะพลไปยืนตรงนี้การตะพลจะรู้สึกอย่างไรชยพลจะรู้สึกอย่างไรคะ สยอง เขาเอากาวไปทาไว้ไหมเนี่ยa rock นะคะ ประโยคที่สองค่ะ It is a rock is it is a rock is a rock เล็กมาก is Is it a rock is it a rock is it a rock a rock ประโยคนี้ is ค่ะ a rock flower flower แปลว่า flower แปลว่าดอกไม้ รู้จักชื่อดอกไม้อะไรบ้าง sunflower sunflower คือ ดอกทานตะ ดอกทานตะวัน วัน อันที่สอง rose rose คืออะไรคะ ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบดอกอะไรอีกรู้จัก Jasmine jasmine คืออะไรคะ jasmine ดอกมะลิ ดอกมะลินะคะ แล้วก็ดอก บัว ชา ดอกบัวดอกบัวใครรู้จักดอกบัว ดอกบัว อะไรว่ารู้จัก ชื่อคล้ายๆ5แต่เขียนไม่เหมือนกันนะคะชื่อคล้ายๆ5แต่เขียนไม่เหมือนกัน lotus นะคะ เดี๋ยวไปดูเอานะคะ ต่อไปค่ะ Lotus ดอกดาวเรืองอยากให้รู้จักลองหาคำตอบนะ ไปดูดอกนี้ค่ะ นี่มาแล้ว ดอกกุหลาบ อะไรคะ กุหลาบ rose นะคะ กุหลาบ ค่ะ โลกจะไม่ดีแล้ว is a flower is flower ประโยคที่สองค่ะ is a flower it is a flower ประโยคคำถามค่ะ ขอเสียงผู้ชายค่ะ ประโยคคำถามจะเขียนอย่างไร is a flower is it a flower นะคะท้ายประโยคก็เป็นเครื่องหมาย question mark ค่ะ ทีนี้การเขียนเครื่องหมายนะคะนักเรียนให้สังเกตว่าทุกอย่างเครื่องหมายในภาษาอังกฤษจะติดตัวอักษรตัวสุดท้าย สังเกตตั้งแต่ตัวนี้เลยนะคะ apostrophe นะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ติดตัวไปนะคะ นักเรียนเริ่มจำตั้งแต่วันนี้ได้เพราะครูรู้ว่า39สามารถจดจำสิ่งเหล่านี้ได้นะคะ apostrophe เห็นนะคะก็จะติดตัวอักษร T ถูกไหมคะท้ายประโยคตัว R เป็นตัวสุดท้าย full stop ก็ต้องติดกับตัว R นะคะพอถึงในเครื่องหมาย question mark ก็ต้องติดตัวอักษรตัวสุดท้ายนะคะ เราจะไม่เว้นวรรคนะคะคำนี้ค่ะ grammar คือโครงสร้างไวยากรณ์ในบทเรียนนี้นะคะคำถามค่ะ is it a flower ก็ดูรูปภาพถ้ารูปภาพตรงกับคำถามเราจะต้องตอบว่า yes it is เครื่องหมายตัวนี้ค่ะสังเกตไหมคะเขามีชื่อว่าอะไรนะลูกจะลงใครค้างนนทักนัทพักค้างหรือคุณครูค้างเนี่ยเด็กเห็นคุณครูไหมคะเอาแล้วไง
ไปแล้วครูกลับมาแล้วครูกลับมาแล้วครูกลับมาแล้วครูปิดไมค์อยู่ปิดปาก ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้คุณครูก็สงสัยทำไมนัดพักนอนลงไปเลยทำไมผ้าสวิตไม่พูดกับครูเลยถึงได้รู้ว่าครูthe next พูดไม่อยู่ let's go can you see this yes okay yes is it a flower ใช่ไหมคะถ้าตรงกับรูปภาพเราก็ตอบว่า yes yes it is Yes เครื่องหมาย it นี้ is เรียกเครื่องหมายอะไรนะคะจำได้ไหม no เข้ามา có gì hơn mà đẹp này ใช่ไหมคะเข้ามา ตัวนี้ค่ะตัวนี้มีชื่อว่าอะไรเอ่ยเครื่องหมายตัวนี้ apostrophe นะคะ apostrophe ตัวนี้ค่ะตัวนี้ จุด full stop full stop นะคะ full stop ไปต่อค่ะ ข้อนี้ค่ะ รูปอะไรคะ ไปดูคำถามค่ะ ว่าตรงกันไหมคำถามถามว่าอะไรคะอ่านเลยค่ะ อันเล็กรูปเล็กคำถามนี้ตรงกันไหมคะ yes ถ้าตรงตอบว่า it พูดเลยค่ะ yes it is it yes is it is ต่อไปค่ะ รูปนี้ค่ะคำถามค่ะ is it a river is it a river no รูป it นี้ is ถามว่า river คำตอบค่ะ no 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 it is not it isn't ต่อไปค่ะ รูปนี้คำว่า what is it รูปอะไรคะ it is a leaf leaf ถามค่ะ is is it a leaf yes คำตอบคือ is yes it is yes it is ง่ายมากๆ ต่อไปค่ะ รูปนี้ค่ะคำถามไปดูคำถามค่ะ ถามไม่เหมือนเดิม อ่านเลยค่ะ is it a flower is it a flower ตรงไหมคะ ถ้าไม่ตรงตอบว่า no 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 it it isn't no it no isn't it is no it isn't the next one รูปนี้ค่ะ รูปอะไรคะจำได้ไหม river river คำถามค่ะ is it a river is it a river yes yes it it is รูปนี้ค่ะ เหมือนเดิม เดิมแต่คำถามเปลี่ยน คำถามค่ะ is it a lake is it a lake no it isn't no it isn't น้องหนูเรียนภาษาอังกฤษอยู่ ออกเสียงดังฟังชัดเลยค่ะ พูดได้เลย คำนี้ค่ะ อ่านประโยคค่ะ is it a tree is it a tree คำตอบค่ะ it yes it is เพราะว่ารูปภาพกับคำทำไมกันคะ ตรงกันนะคะ แต่อันนี้รูปเดิมแต่ไม่ตรงกัน รูปเดิมแต่คำจะเปลี่ยนไปก็ฝึกให้นักเรียนสังเกตว่า มันไม่ตรงกันคำถามค่ะ it is a leaf a leaf คำตอบครับ ตอบว่า no no it isn't no it isn't no it isn't ปิดหน้าจอหมดเลย เปิดหน้าจอนะคะ เห็นแล้วหลายๆคนเลย รูปนี้ค่ะ หวัดเสียวมาก rock is it a rock rock คำตอบค่ะ น่าจะต้องตอบว่า yes it is yes it is รูปนี้ค่ะ rock คำถามน่าจะถามว่าอะไรได้บ้าง is a river a river river เป็นคำยกตัวอย่างนะคะ นักเรียนถามอะไรก็ได้ที่ไม่ตรงกับภาพ เปลี่ยนจาก river เป็นคำอื่นก็ได้ ที่ไม่ตรงกับภาพนะคะ ตอบว่า no it isn't no it isn't ลองดูสิคะว่าใครจะตั้งประโยคคำถามประโยคนี้ ให้ตอบว่า no it isn't ห้ามใช้คำว่า river นะคะ river คุณครูใช้ไปแล้ว is it a tree is it a tree โอเคเยี่ยม
Is it a flower? Is a Is it a flower? Is a lake. Is it a bee พึ่งหรือเปล่าเหรอคะพึ่งยักษ์เหรอคะแหมคำศัพท์ก็ให้มันใกล้เคียงกันหน่อยลูกเอ้ยเนาะIs it a lake ไม่มันก็แปลกๆเหมือนกันนะเห็นก้อนหินยังถามว่าใช่แม่น้ำไหมเนาะมันก็แปลกๆนะคะแต่นี่คือการยกตัวอย่างว่าถ้ารูปภาพกับคำศัพท์ไม่ตรงกันเราจะต้องตอบ no it isn't รูปอะไรเอ่ยจำได้ไหมมาแล้ว Flower. เราจะต้องบอกว่า Is it a flower? flower คำตอบค่ะ Yes, it yes it is the next รู one ปเดิมแต่คำถามเปลี่ยน รูปเดิมแต่คำถามทำไมคะเปลี่ยนไป Is it a leaf ถ้าใช้คำว่า leaf มีคำอื่นได้ไหมคะ ได้ค่ะ เพราะเราบังคับว่าจะต้องตอบว่า no it isn't It isn't. อะไรได้อีกคะอะไรได้อีก Is it a lock? โอ้แหมต้นไม้ก็ใช้ก้อนหินไปแล้วก็ได้นะคะ Is a lake. อะไรคะ Is a lake. Is it a lake River. Is it a lock? Is it a river Is it a lock? Is it a lock? ได้หมดนะคะเหตุเพราะว่าต้องการบังคับว่าต้องตอบ no เวลาเราเจอหน้ากันจริงๆเขาให้เอาไว้เล่นเกมนะคะประโยคนี้ใช้เล่นเกมได้ Is a butterfly. Is it a sun? อ่านเลยค่ะ vocabulary Vocabulary. Lake. lake River. Tree. Rock. Flower. and now I tell the word in English you say the word in Thai คนตั้งใจฟังครั้งเดียวแล้วปิ๊งเลย I speak English you speak Thai leaf หนูถ่ายรูปส่งเป็นกระดาษเลย leaf Leaf. ใบไม้ ใบไม้เก่งมากค่ะ มีคนตอบมาแล้วใบไม้ river แม่น้ำ flower ดอกไม้ rock ก้อนหิน lake หิน lake ทะเลสาบ ทะเลสาบ tree ต้นไม้ ต้นไม้ and now take turn คือเปลี่ยนกัน I speak Thai you speak English โอเคโอเค ก้อนหิน ดอก Rock. ดอกไม้ flower แม่น้ river ำใบไม้ tree ต้นไม้ Tree. ทะเลสาบ จระเข้ alligator จระเข้มีสองแบบนะคะ alligator กับ crocodile พึ่ง now take turn ลองเปลี่ยนกันนะคะ ฟังดีๆแล้วกัน I speak English you speak Thai I speak Thai you speak English โอเคดอกไม้ river แม่น้ำ แม่น้ำ rock ก้อนหิน ใบไม้ Leaf. อันนี้คือวัดว่าใครยังมีสติยังตั้งสติได้อยู่นะคะ ก็ได้อยู่เหมือนกันคำนี้ค่ะ look at the picture ทำไปแล้วติดสติ๊กเกอร์แล้วนะคะ is it a tree คำตอบค่ะ is it a ต้นไม้ tree ค่ะ ต้องตอบว่าอะไรคะ yes it yes it is the second picture 2 is it a tree no listen number 3 is it a rock yes it is number 4 is it a flower no it isn't is it a river no it isn't is it a lake yes it is is it a river yes it is
หน้านี้ทำไปหมดแล้วนะคะ ถูกไหมทำแล้วเมื่อวานนี้เฉลยกันไปแล้วด้วยทำแล้วนะคะ นี้จะเป็นหน้าไหน อันนี้ทำแล้ว คราวนี้หน้านี้วิธีการดูก็สอนไปแล้วคำถามค่ะ is it a butterfly no it isn't isn't number 2 look at picture 2 is it a mouse picture 2 Yes it is yes it is it is number 5 picture 5 is it a butterfly is it a butterfly it yes it is picture 4 is it an owl No it no isn't it isn't oh it is picture 5 is it a tortoise No it isn't no it isn't the last one yes it is เขาบังคับให้เราตอบ yes it is คำถามยกตัวอย่างได้เลยค่ะ ต้องตรงกับภาพ Is it is and and ตรงนี้นะคะ มีบางคนเนี่ยวาดรูปภาพมาเวลานักเรียนพูดก็จะเป็น ant มันออกเสียงยากนะคะ ต้องเป็น an ant an alligator an alligator หน้านี้นะคะ หนังสือเรียนค่ะ หนังสือเรียนเราจะดูหนังสือเรียนกันในหน้าที่20เท่าไหร่เนาะ 26ครับ 26นะคะ26 listen carefully ฟังเสียงนะคะ ลองฟังเสียงซิว่าเด็กฝรั่งพูดแบบเนี้ยเด็กไทยพูดแบบเขาได้ไหมอ่ะ ผมไม่ได้ยินอะไรเลย ไม่ได้ยินได้เลยค่ะ ได้ยินไหมคะ ไม่ได้ยินเลยค่ะ อ๋อรู้แล้ว โอเค I คุณ see แค่เสียงหรือเปล่าคะ ฮะ Listening 35. ได้ยินแล้ว Listen and read. ได้ยินอีก Say, Is it a flower? ออกเสียงเลยค่ะ a flower Is a flower Is it a flower ดอกไม้ใช่ไหมNo, it isn't. No No it isn't is ประโยคที่สองค่ะ is it a leaf Is it a leaf? is it a leaf Yes, it is. Yes it is ถ้าใช่เน้นดังๆค่ะ yes ใช่ No it isn't นะคะ No it isn't ไปดูตรงนี้ค่ะ เราจะทำตรงนี้กันดู ฟังละ เขาบอกว่า listen and make เครื่องหมายถูก and x นะคะ ฟังดีๆนะคะ แบบนี้ฝึกทักษะการฟังนักเรียนฟังนะคะคำว่า listen ฝึกทักษะการฟัง แล้วเวลาเจอกันเนี่ยนะคะ เราจะมีบททดสอบการฟังด้วย เพราะภาษาอังกฤษเวลาทดสอบจะมี4ทักษะ ฟัง พูด อ่านเขียนนะคะ ฟัง พูด อ่านเขียน4ทักษะนะคะ พูด อ่านกับเขียนเนี่ยนักเรียนพอจะทำได้นะคะ ฟังต้องตั้งใจฟัง Are you ready อันนี้ต้องทำเหรอ โอ้ยโอ้ย หยุดแชร์แต่สต็อปแชร์ พร้อมยังคะทำบนจอก่อนนะคะช่วยกันฟังบนจอก่อน listening 36. Listen and make a check or an X. 1. Is it a tree? ข้อที่1ค่ะ is it a tree is it a tree ถ้าใช่ก็ใส่เครื่องหมายถูกนะคะ ถ้าไม่ใช่ก็ใส่เครื่องหมายผิด ผิด นะคะ ขอให้ฟังก่อนค่ะ ข้อที่2ค่ะ ตั้งใจฟัง 2. 2 Is it a leaf? is it a leaf ถูกหรือผิดคะ no it isn't no it isn't เพราะฉะนั้นใส่เครื่องหมายอะไรคะ ผิด กากบาท กากบาท ข้อที่3ค่ะ listen carefully 3. Is it a flower? ตอบเลยค่ะ is it a flower Yes it is yes it is ใส่เครื่องหมาย เครื่องหมายถูก ถูกนะคะ the next one number 4 4. Is it a river? is it a river No it isn't no it isn't เครื่องหมายผิด 5. Is it a rock? is it a rock No it isn't no it isn't it isn't
6. 6 Is it a lake? ลูกนี้ค่ะ No. ตอบว่า it isn't. no it isn't ไปดูคำตอบค่ะถูกไม่ถูกตามนี้นะคะ ในหน้านี้นะคะ อันนี้คือทำในหนังสือเรียนนะคะ ขีดถูกขีดผิดในหนังสือเรียน แต่คราวนี้ต้องเขียนจริงๆ คราวนี้เขียนจริงๆนะคะ ใบงานอยู่ในหน้าที่29ค่ะ29กอไก่ใบงานเดือนกันยานะคะ29กอไก่ค่ะวันหนึ่งค่ะเจอไหมคะนักสักพักเห็นเหมือนคุณครูไหมครับ เห็นค่ะ เห็นนะครับ เห็นค่ะ มีใครไม่เห็นบอกนะคะ ข้อที่1ค่ะอ่านคำสั่งค่ะ look read and write look read and write สังเกตนะคะ look read and write ให้นักเรียนดูค่ะค่ะ ครูสตังค์ถามว่าหน้าที่เท่าไหร่คะ หน้าที่29กอไก่ค่ะผู้ปกครองได้ปริ้นไว้ไหมคะถ้าไม่ปริ้นเดี๋ยวก็ค่อยไปปริ้นตามหลังก็ได้นะคะ หน้าที่29กอไก่นะคะ อ่านคำศัพท์ในกรอบสี่เหลี่ยมค่ะ flower ใครมีน้องอ่านให้ดังกว่าน้องนะคะ อ่านเลยค่ะ flower น้องผมไม่ได้เรียนครับ lake เขานี่ ต จะว่า ามอีกหน่อย river อ่านยัง เร็ว leaf เร็ว leaf leaf ข้อหนึ่งค่ะไปดูข้อหนึ่งค่ะคำถามถามว่า is it a flower ถ้าให้เราเติมคำศัพท์นะคะ is a flower ข้อที่สองจะเติมอะไรคะ It's a leaf ข้อที่สองจะเติมอะไรคะ is a leaf a leaf leaf L L E A F E F A F is a leaf number 3 เติมอะไรคะข้อสามเติมอะไรคะ is is a lake is a เติมเลข ใครสะกดได้สะกดเลยค่ะ L A K K E lake number 4 what is it คำตอบคือ is is a river river a river It's a river RIVER นะคะ ถ้าเขียนแบบนี้อดรางวัลสติ๊กเกอร์ เพราะเขียนสเปะสปะมากนะคะ ให้เขียนให้สวยนะคะ ตัว เขียนให้สวย ตัวสุดท้ายมันเหมือนกัน ดูไม่ออกว่า R หรือ N นะคะที่เชอร์อายุมากแล้วนะ นี่ค่ะ เขียนให้สวยให้งามค่ะ หน้าที่29กอไก่นะคะ ข้อที่1 is a flower เลยค่ะ is a flower It's a flower It's a flower is a leaf is a leaf number 3 a leaf is a a lake lake อีกนะฟังชัดมาเลยค่ะ river river ตรงนี้ไม่ยากค่ะ ตรงนี้ไม่ยาก ไม่ยากเลย ตรงนี้สิคะ เริ่มจะยากแล้ว อ่านคำสั่งของ follow คำสั่งมี2อย่างสังเกตนะคะ follow คือให้เดินไปตามเส้นนะคะ ต่อไปค่ะ write questions and answer ให้เขียนคำถามและคำตอบนะคะ ดูข้อที่1เลยค่ะ ดูข้อที่1เลย mouse นะคะ ก็เล่าเส้นข้อที่1ไปก่อนว่าใช่ mouse จริงไหม ไม่ใช่ ใช่ไหมคะ ไม่ ไม่ ใช่ ใช่ ถ้าไม่ใช่คำตอบถึงเป็น no แล้วจะเติมอะไรคะ no เติมให้เต็มประโยคค่ะว่า it isn't นะคะ นี่เริ่มจะเก่งขึ้นตั้งเยอะนะเนี่ย ปกติเขียนไม่ได้เลยไปทางไหนก็ไม่รู้ คราวนี้แบบฝึกหัดนี้นะคะเขาใส่จุดมาให้นักเรียนแล้วนักเรียนก็จะไม่พลาด แต่เมื่อไรก็ตามที่เขียนเองอย่าพลาดนะคะ อย่าพลาดนะ ข้อที่2ค่ะไปดูข้อที่2ค่ะ ข้อที่2ก็ลากเส้นตามเข้าไปเลยค่ะ ตัวอะไรคะ snail ตัวอะไรคะ ไม่รู้ snail แต่คำตอบบอกว่าต้องตอบว่า yes ถ้าตอบ yes คำถามจะต้องทำไมคะ snail จะต้องถูก ถ้าประโยคที่เขียนคือ snail is is
It's a snail. It's Ah. a snail S N A EIL I L คำตอบคือ yes อะไรคะ it is แบบฝึกหัดนี้นะเขาใส่เครื่องหมายคอมม่ามาให้ด้วย ถ้าคุณครูทำเองคุณครูจะไม่ใส่ให้เลยให้เวลาเขียนเลยค่ะ ลองดูเลยค่ะต่างคนต่างเขียน เดี๋ยวคุณครูจะเฉลยให้ดู ไปดูข้อที่3ค่ะข้อที่3ให้ตอบ yes ถ้าตอบ yes ไม่มีปัญหา คือวิธีการทำยังไงคะถ้าตอบ yes คำถามคำที่ใช้กับรูปภาพต้องทำอะไรกันคะ ถูกต้อง ตรง ต้องตรงกัน คราวนี้ข้อที่ไม่ตรงคือข้อที่4ค่ะ ตอบ no ก็คือเอาคำที่ไม่ตรงกับภาพมา แล้วแต่ใช่ค่ะใช่ลองทำค่ะลองทำดูเลย คำที่ไม่ตรงกับภาพนี่คำไหนก็ได้ใช่ไหมครับ คำที่ไม่ตรงกับภาพคำไหนก็ได้ครับคำไหนก็ได้ ลองเขียนดูนะคะ แต่ต้องลากเส้นไปให้เจอตัวสัตว์ด้วยนะลากเส้นให้เจอตัวสัตว์นะคะ ลองสีฟ้าสิข้อนี้สีฟ้านะคะ เดี๋ยวคุณครูลองเขียนให้ ข้อนี้เป็นสีเขียวสินี่เป็นสีเขียวลากไปนี่เลยนะคะ สีเขียว ก็ใส่ต้องร้อนนะถ้าจะมาใส่แอร์ ข้อสุดท้ายค่ะ no นี่ก็ตอบ no ลองดูค่ะ เงียบเจ้าใครเสร็จแล้วบ้างคะ ใครมีคำถามไหมคะลองดูค่ะ ลองดู น้องตาม ตามเพื่อนหน่อยก็ตามก็ข้อ5แล้ว ข้อ5แล้ว ข้อ4กับข้อ5เนี่ยนะคะคำศัพท์ให้ตอบ no ถ้า no ก็ไปดูว่ารูปเขาคืออะไรนะคะ ข้อ5รูปมันคืออะไร ข้อ5คราวนี้เวลาทำแบบฝึกหัดนะคะนักเรียนสามารถเปิดกลับไปดูคำศัพท์ได้ หรือเทคนิคการเรียนเก่งค่ะ คืออย่าเพิ่งเปิดดูคำศัพท์ลองเขียนจากความทรงจำดูก่อน เช่นคำว่าถ้านักเรียนจะใช้ข้อที่3เนี่ยนะคะ yes it is ข้อที่3คือรูปอะไรคะรูป mouse ลองเขียนคำว่า mouse ดูก่อนโดยที่ไม่ต้องดูหนังสือนะคะแต่ก่อนจะส่งเนี่ยทดสอบอีกทีนึงว่าถูกหรือไม่ถูกถ้าไม่ถูกก็แก้แต่ถ้าถูกแสดงว่าเราเก่งมากข้อที่4ลองดูคำศัพท์ว่า ข้อ3เราจะโจทย์ข้อ1อะไรคะ ข้อ3ว่าข้อ1 ข้อ3คือเอาคำมาจากข้อ1ใช่ไหม ใช่ลอกข้อ1เอาลอกข้อ1แหมใครบอกว่าลอกข้อ1เขาเรียกว่าอ้างอิงก็คือดูตัวอย่างนะคะอย่าไปลอกใครมานะคะเสียฟอร์มนะเสียฟอร์มเฉลยนะคะ ไปดูเฉลยกันดีกว่าดูคำตอบค่ะ มาแล้ว ดูคำตอบนะคะคุณครูอยากจะขอให้นักเรียนสังเกตดูก่อนนะคะ ข้อที่2ค่ะข้อที่2รูปภาพไปหาหอยทากอยู่แล้วคำถามก็ต้องตรงกับภาพเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าคำตอบเขาบังคับมาว่าต้องตอบ yes นะคะ is it a snail คำตอบค่ะ yes it is นักเรียนอย่างเงียบนะคะเดี๋ยวคุณครูนึกว่าเน็ตค้างอีกนั่งพูดอยู่คนเดียวข้อที่3ค่ะอ่านคำถามค่ะ Is it a bee? Is it a mouse ข้อนี้เปลี่ยนเป็นคำอื่นได้นะคะคำตอบคือไม่ได้เพราะคำตอบบอกว่า yes ถ้า yes เนี่ย
รูปกับคำต้องทำไมกันคะตรง ต กั ร น งกัน อ่า ตรงกัน ข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ ดูข้อที่สี่ค่ะที่เชอร์ขีดเส้นใต้คุณครูขีดเส้นใต้ให้เห็นว่า ข้อนี้คุณครูยกตัวอย่างคำว่า B ภาคสวิตเลือกคำไหนมาภาคสวิตตอบอะไรมาอะไรคะ แต่ว่า if it a be เหมือนกับครูครับ เหมือนกับครูเลย หนูว่าหนูก็เหมือนกับครู ชยพลครับชยพลใช้คำไหนลูกข้อที่สี่เนี่ย ผมใช้คำว่าสไปเดอร์ครับ สไปเดอร์ผิดไหมคะคำตอบคือไม่ผิดนะคะชยพลจะใช้คำว่าสไปเดอร์ก็ได้ เพราะว่าเขามีเงื่อนไขแค่อะไรเองคะแค่ว่าคำกับรูป แค่ไม่ตรงกับ คะ ค่ะ ไม่ตรงกันแค่นั้นเอง ใช้เมาส์ สไปเดอร์ก็ได้ถูกไหมคะ แต่หนูไม่ตรงกับครูข้อ มีคำอื่นไหมคะมีคำอื่นไหมคะ ตอบแอนเมาส์ บางคนใช้แหวน เดี๋ยวคนที่ใช้เมาส์เนี่ย ใจคอจะใช้เมาส์ทุกข้อเลยเหรอคะข้อหนึ่งก็เมาส์ข้อสามก็เมาส์ข้อสี่ก็เมาส์ ข้อห้าล่ะ เมาส์โอ้โห โอ้โห ไม่ได้ใช้เมาส์ จะรู้แต่หนูอย่างเดียวเหรอคะใช้ไม่เอาแม่บ้างเหรอต่อไปค่ะ แอนเจอรี่นะครับ อ๋อเหรอ แต่ คะ ว่าแอนเจอรี่ ตรงนี้นะคะสไปเดอร์ก็ได้นะคะ มีเงื่อนไขแค่ว่าคำกับภาพต้องทำไมกันคะต้อง ไม่ตรงกัน ไม่ ไม่ ต ต ร รง ง กั กัน น นั่นเอง หนู นะ ใช้ คะ คำว่า total ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสุดท้าย คุณครูใช้คำว่า spider มีคำอื่นไหม หนู คะ ใช้คำว่า B b ใช้คำว่า turtle ใช้คำว่า turtle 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 นักเรียนดูดีๆนะคะคำว่า turtle คุณใช้ flower คำว่า turtle หรือ turtle เดี๋ยวขอนิดนึงนะคะ จริงๆมันก็ได้นะแต่ถ้านักเรียนจะเลื่อนจะขอให้เป็นรูปสัตว์ได้ไหมคะflower ก็ไม่ผิดนะคะ ใช้ได้เราอาจจะตาลายมองเห็นผีเสื้อเป็นดอกไม้แบบเนี้ยใช่ไหมก็ได้เหมือนกันนะคะ ขอแค่ว่าคำศัพท์ไม่ตรงกันกับรูปภาพนะคะ ยากไหมข้อนี้ค่ะ คุณครูใช้คำว่า is it a spider นี่ที่เป็น คุณครูใช้ spider หรือมีใครใช้คำอื่นไหมคะ เสร็จแล้วครับ ธีราชยาใช้คำว่าอะไรลูก เสร็จแล้ว ธีราชยาเสร็จแล้วไม่ยากนะคะ ไม่ยากเนาะคำถามค่ะ วิธีการดูถ้าหากว่าตั้งคำถามเองนะคะ ตั้งคำถามเอง ถ้าตั้งคำถามเองเนี่ย ก็คือถ้าเขาบังคับให้ตอบ yes วิธีการดูคือคำที่ใช้ต้องทำไมคะ ตรงกันกับภาพ ภาพนะคะ แต่ถ้าใช้ no คำที่เรา ต้อง ใช้ ไม่ตรง ต้อ กั ง บภาพ ไม่ตรงกับภาพมีแค่นี้เองนะคะมีแค่นี้เองคราวนี้สบายใจได้แล้ว เวลาเด็กทำแบบฝึกหัดคุณครูจะไม่กลัวแล้วไม่ห่วงแล้วนะคะ ทีนี้ถ้านั่งว่างๆลองเล่นคำทายกันดู is it a cat is it a snail yes it is no it isn't คุณครูก็ทำมาแล้วนะคะ ไม่ใช่ไม่ทำนะ เดี๋ยวเก็บปากกาก่อนหมดเวลาแล้วค่ะ หมดเวลาแล้วนี่คือเฉลยนะคะ หน้าที่29กอไก่นะคะตัวนี้ขอย้ำว่าข้อ4เนี่ยนะคะนักเรียนไม่เหมือนคุณครูไม่เป็นไรนะคะ ขอจะเขียนคำศัพท์ที่ถูกคุณครูขีดเส้นใต้ข้อ4กับข้อ5หมายความว่าอย่างไรคะหมายความว่าใช้คำอะไรก็ได้ที่ไม่ตรงกับภาพนะคะ ไม่ได้หมายความว่าถ้าภาพสวิตช์เขียนคำว่า dog แล้วจะผิดนะคะ เราเข้าใจแล้วเนาะถ้านักเรียนจะเข้าใจว่าใช้ได้นะคะ ขอแต่คำไม่ตรงกับภาพIt's time to go Goodbye สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแล้วก็อย่าลืมส่งคลิปวิดีโอมานะคะ